สวัสดีค่ะทุกท่านพราวพันธ์ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนามีนนะคะหากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิดคือท่านเกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนก็สามารถดูได้นะคะการทำนายจะมีผลในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมค่ะก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคนลัคนามีนนะคะอย่างที่บอกคุณคือนักสู้อันดับหนึ่งการที่คุณจะมีชีวิตที่สมหวังหรือประสบความสำเร็จนั่นหมายความว่าคุณต้องผ่านปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่มันทำร้ายจิตใจคุณนะคะหรือทำให้คุณได้พบกับความจริงนะคะที่มันเจ็บปวดนะคะในอดีตที่ผ่านมา แต่คนลัคนามีนนะคะไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะเมื่อปีที่ผ่านมาคุณได้พบเจอปัญหาอุปสรรคแต่แล้วก็พบความสำเร็จเหมือนว่าชีวิตของคุณมีทั้งขึ้นและลงนะคะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์คุณได้พบเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณไม่ได้ก่อหรือไม่ได้สร้างปัญหานี้มานะคะซึ่งเป็นปัญหาจากคนอื่นหรือคนอื่นนะคะหมั่นไส้อิจฉาคุณในเรื่องการงานอย่างที่บอกต่อให้คุณอยู่เฉยๆนะปัญหาก็จะมาที่ตัวคุณนะคะคุณมีความโดดเด่นนะตั้งแต่ปีใหม่นะในช่วงปีใหม่ก็ได้ต้นเดือนมกราคมเนี่ยคุณมีความสุขใจนะยิ่งคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วทำอะไรอย่างมีความสุขคนหมั่นไส้นะแต่ถ้าคุณอยู่อย่างนิ่งๆนะคะเหมือนคุณมีพบเจอปัญหาหรือบางสิ่งบางอย่างคนก็จะอยู่เฉยๆแต่ถ้าคุณมีความโดดเด่น ร่าเริงมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆอยากทำอะไรแล้วก็ได้ทำนั่นหมายความว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้คนที่คิดเป็นศัตรูกับคุณหรือไม่ชอบที่หน้าคุณนะคะกระวนกระวายใจไม่สบายใจอยากทำให้คุณนะคะออกจากงานก็ได้หรือไปพ้นหน้าพ้นตาเขาแต่นี่เป็นการดีนะคนลัคนามีนเนี่ย ถ้าคุณมีความสุขมากเท่าไหร่คนอิจฉาคุณมากเท่านั้นขอให้ทำไปนะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าแนะนำให้คุณสร้างศัตรูนะแต่คุณเป็นตัวของตัวเองคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำนะมันเป็นสิ่งดีนะการที่เราทำอะไรแล้วมีความสุขนะคะผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของคุณนะดียิ่งขึ้นไปแต่มันต้องแลกมากับการอิจฉาหมั่นไส้นะคะนำปัญหาให้กับคุณไม่ต้องคิดอะไรนะ ศัตรูจะแพ้ภัยนะจะมีผู้ใหญ่เมตตาคุณหรือคนรอบข้างที่เขารักคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่จะทำให้ศัตรูกลับมาเป็นมิตรเนี่ยสามารถทำได้นะแต่ต้องใช้ระยะเวลาหรือคนรอบข้างที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเขาจะกลับมาเข้าใจในตัวคุณขอให้คุณยึดมั่นความเป็นตัวของตัวเองนะแล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ คุณอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องการงาน ขอให้คุณนะคะตั้งสตินะชีวิตของคุณจะพบการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จแต่มันต้องแลกมากับความอดทนความเหนื่อยใจนะแต่คุณสามารถเอาชนะได้เพราะคุณผ่านเรื่องราวในอดีตนะคะที่คุณพบเจอและทำให้คุณนะคะต้องเหนื่อยนะคะหรือมีเรื่องที่ทำให้ชีวิตของคุณนะคะพบเจออุปสรรคที่มันมากมายนะคะ มากกว่าณตอนนี้หลายเท่าแต่คุณก็ยังสามารถเอาชนะได้ดังนั้นเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องเล็กสำหรับคนลัคนามีนนะในเรื่องการงานไม่ได้น่าห่วงเลยนะคะแต่เรื่องคนที่คุณจะต้องพยายามใจเย็นอย่าโต้ตอบนะคะคุณจะชนะอย่างสวยงามนะในช่วงนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคุณได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้วนะดังนั้นเราก็พยายามเลิศเชิดนะคะแล้วก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าคุณมีดีนะคะดังนั้นถึงบอกว่าเมื่อคนอิจฉาคุณนั่นหมายความว่าคุณมีดีนะคะให้เขาอิจฉาทำต่อไปนะแต่ต้องทำสิ่งที่มันถูกต้องนะมุ่งมั่นกับการงานนะคะ ผู้ใหญ่ที่เขาเคยไม่ชอบที่หน้าคุณเขาจะกลับ
มามองว่าคุณมีสิ่งที่ดีนะคะหรือมีความสามารถมีศักยภาพที่สามารถเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะแต่ถ้ามันยังไม่ได้ถึงเวลาของเรานะคะที่เราจะขึ้นตำแหน่งก็ขอให้รอนิดนึงนะคะการที่เราอดทนนะคะเพื่อรอโอกาสที่มันยิ่งใหญ่นะมันจะเป็นผลสำเร็จนะคะหรือความสำเร็จที่มันสวยงาม แต่ถ้าคุณทำธุรกิจอะไรที่คุณลงทุนมาตั้งแต่อดีตมันจะมาเห็นผลในช่วงนี้นะคะหรือมีบางท่านนะคนลัคนามีสนใจที่จะศึกษานะคะเรียนต่อบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยฝันไว้บางคนก็ไปต่อปริญญาโทปริญญาเอกหรือไปศึกษาบางสิ่งบางอย่างที่เราตั้งใจเพื่อจะทำมันในอนาคตซึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจก็ได้นะคะ คุณจะสามารถทำสำเร็จ มันเหมือนว่าคุณมีความฮึกเหิมมีความกระตือรือร้น มีพลังอะที่อยากจะทำอะไร เมื่อก่อนคุณอาจจะมองว่าฉันอยากจะนอน ฉันอยากจะอยู่เฉยๆนะคะไม่อยากทำอะไรเลย ฉันมีความขี้เกียจแต่ณตอนนี้มันเหมือนว่าพลังมันมา อยากจะทำอะไรในเวลาเดียวกันนะ บางครั้งมันก็อาจจะมีความรู้สึกได้ว่าฉันอยากจะทำนี้แต่ฉันก็ไม่อยากจะล้มเลิกบางสิ่งบางอย่างทำมันพร้อมกันซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นผลที่ดีนะ แต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณได้มีความคิดที่มันกว้างนะคะหรือมีสายตาที่มันกว้างไกลนะว่าเราสามารถทำอะไรได้ในอนาคตนะคะเป็นการพัฒนาตัวเราเองนะคะในเรื่องการเงินเนี่ยคุณมีรายได้ที่ดีเข้ามานะสมอย่างที่คุณตั้งใจแต่คุณมีรายจ่ายที่รออยู่อย่างที่บอกคนลัคนามีนเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่น รักครอบครัวทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเห็นครอบครัวมีความสุขคุณคือคนสุดท้ายที่คุณนึกถึงดังนั้นรายจ่ายเพื่อครอบครัวมันจะเกิดขึ้นแต่คุณยังโชคดีที่มีรายได้ที่ดีเข้ามาหรือแม้กระทั่งมีโชคลาภนะคะการเสี่ยงโชคของคนลัคนามีนเนี่ยถ้าคุณไม่ได้คาดหวังคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่แต่ถ้าคุณคาดหวังว่าคุณจะต้องได้คุณจะไม่สำเร็จ คนลัคนามีนไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ในกับชีวิตของคุณเลยนะ ถ้าคุณตั้งใจอะไรแล้วมันไม่สำเร็จ แต่ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังปล่อยให้มันเกิดขึ้น มันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ คนลัคนามีนในช่วงเนี้ยคุณมีความฝันนะอยากจะเปิดร้านอาหารก็ได้อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับอาหารนะคะคุณมีพรสวรรค์นะคนลัคนามีนต่อให้ไม่ได้คิดฝันที่จะทำธุรกิจอยู่ดีๆก็มีธุรกิจขึ้นมาซึ่งอาจจะมีคนมอบหมายมาให้กับคุณหรือมีบางคนเปิดร้านแล้วก็ไม่สามารถทำได้ก็ขอไหว้วานคุณให้ไปช่วยนะคุณมีพรสวรรค์ที่บางคนคาดไม่ถึง ความคิดของคุณมันจะแปลกแหวกแนวนะแต่มันเป็นความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นได้หรือแม้กระทั่งบางคนไม่ได้คาดหวังที่จะไปอยู่ต่างประเทศอยู่ดีๆก็ได้เดินทางไปต่างประเทศไปตั้งรกรากถิ่นฐานที่นั่นหรือประสบความสำเร็จหรือมีความรักหรือได้แต่งงานกับชาวต่างชาติถึงบอกว่าการที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมีบางท่านก็อาจจะเจอปัญหาที่ยิ่งใหญ่นะแต่คุณก็จะเอาชนะได้นะคะคุณไม่ได้เคยคิดว่าตัวคุณจะเป็นผู้แพ้นะคนลัคนามีนเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะนะเป็นนักสู้นะคะคือบางครั้งนะเกิดปัญหาที่ยิ่งใหญ่แล้วคุณบอกว่าคนอื่นอาจจะยอมแพ้แต่คนลัคนามีนนะถ้าคุณเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น คนอื่นอาจจะท้อแท้ไปแล้วแต่คนลัคนามีนมองว่าปัญหาแค่นี้เองเหรอคุณสามารถเอาชนะได้คุณผ่านอะไรมาตั้งมากมายถึงบอกว่าคุณคือนักสู้อันดับหนึ่งนะคะในเดือนนี้ก็อาจจะมีปัญหาที่คนอื่นสร้างขึ้นมาแล้วคุณก็เข้าไปนะคะแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินนะคะบางคนมีปัญหาคุณก็เข้าไปยื่นมือช่วยเหลือเขานะคะแล้วก็ปัญหาก็จะมาตกที่คุณนะ แต่ขอให้คุณคิดอยู่เสมอว่าการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อคนอื่นอย่างเดียวคุณต้องรักตัวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตนเองด้วยนะเพราะณตอนนี้คุณเหมือนเป็นผู้ให้คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้นะคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟเห็นคนบางคนที่เขามีปัญหาคุณก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็วที่จะช่วยเหลือเขาบางครั้ง
ปัญหาก็จะมาตกอยู่ที่คุณนะคะณตอนนี้ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะพยายามเก็บนะคะความลับหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราตั้งใจจะทำในอนาคตนะไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังนะหรือแม้กระทั่งความรักหรือการทำธุรกิจหรือเรื่องการงานการที่เราไม่ชอบที่หน้าใครเราไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังเพราะคุณเป็นคนที่เปิดเผยคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันถูกต้องนะคะแต่บางครั้งบางคนก็อาจจะนำสิ่งที่คุณพูดเนี่ยไปพูดต่อแล้วมันทำให้ปัญหามันกลับมาที่ตัวคุณดังนั้นถึงบอกว่าความเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่ดีหรือการที่เราเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างนะคะให้กับคนที่เราไว้ใจบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าเขารู้สึกกับเราเช่นไรคนลัคนามีนไม่มีเพื่อนแท้นะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมีเพื่อนที่รักกันมามากมายตั้งแต่เด็กขอให้คิดอยู่เสมอว่าวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนไปคุณอย่าเสียใจหรือเจ็บปวดนะคุณจะต้องเตรียมรับนะคะความรู้สึกนั้นนะมันจะเกิดขึ้นคนลัคนามีนคือมีเพื่อนแท้นะนั่นคือตัวคุณเองคุณสามารถปรึกษาได้ก็คือตัวคุณเองสิ่งที่คุณทำขอให้คุณมั่นใจว่าคุณตัดสินใจอย่างถูกต้องแล้วนะคะไม่ต้องไปแคร์ใครนะการที่เราเป็นตัวของเราเองคุณจะต้องภูมิใจในความเป็นลัคนามีนของคุณนะอย่างที่บอกคุณมีลักษณะพิเศษของคนลัคนาเมษจนถึงลัคนากุมนะจนมาเป็นลัคนามีนคุณมีความสามารถหลากหลายคุณมีความดีคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอ่านใจคนออกนะคะในวันที่คุณพบเจอปัญหาอุปสรรคก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะชี้แนะแนวทางให้กับคุณนะคะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินมันจะอยู่ภายใต้ของการตัดสินใจของคุณนะบางครั้งการที่เราเก็บเงียบนะคะความรู้สึกหรือความตั้งใจอะไรบางอย่างไว้กับตัวเราเองมันเป็นสิ่งที่ดีที่ใครไม่สามารถลอกเลียนแบบคุณได้คุณมีความโดดเด่นคุณมีเสน่ห์นะนี่คือข้อดีนะคะแม้กระทั่งด้านความรักถ้าคุณโสดโอกาสพบรักคุณมีความโดดเด่นนะต่อให้คุณจะอายุเท่าไหร่นะมีคนชื่นชมคุณในช่วงนี้ต้องยอมรับนะคนลัคนามีเนี่ยจะดูอ่อนเยาว์ก็ได้อ่อนวัยนะกว่าความเป็นจริงนะมันเหมือนว่าคุณมีความสุขใจอะเวลาที่เราทำอะไรแล้วมีความจริงใจมันออกมาที่แววตามันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแต่คนก็หมั่นไส้นะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนการมีเสน่ห์แล้วทุกคนจะมารุมรักคุณนะไม่ใช่นะคนยิ่งหมั่นไส้นะแต่ก็จะมีอีกฝ่ายนึงที่ชื่นชมคุณอยากเป็นแบบคุณนะการที่จะมีใครเรียนแบบคุณเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองก็ได้แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากเป็นอย่างคุณหรืออิจฉาคุณเนี่ยดังนั้นถึงบอกว่าทำอะไรตอนนี้เป็นตัวของเราเองอยากแต่งตัวอย่างไรแต่ถูกกาลเทศะนะมีความสุขนะคะกับตัวเองได้ทำอะไรกับสิ่งที่เราต้องการทำแล้วก็รักในสิ่งที่เราจะทำนะ นี่คือข้อดีนะของคนลัคนามีนคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคุณจะไม่ค่อยเฟกนะชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะคะคุณจะไม่ได้ฝืนนะอย่างเช่นคุณไม่ชอบใครคุณก็จะอยู่เฉยจะไม่พยายามที่จะเสแสร้งนะคะว่าทำเป็นชอบเขานะนี่คือความเป็นตัวของตัวเองนะนี่คือข้อดีในด้านความรักอย่างที่บอกความมีเสน่ห์ก็จะมีคนเข้ามาแต่ส่วนใหญ่ก็คนลัคนามีนเนี่ยจะต้องแต่งงานกับชาวต่างชาติก็ได้หรือคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ถึงจะอยู่กันได้นานนะคนโสดเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักกับคุณแต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะคนลัคนามีนในช่วงนี้มุ่งมั่นไปกับการงานกับการทำรายได้กับการทำธุรกิจนะการหารายได้ต่างๆนะคุณไม่ได้มองถึงด้านความรักแต่ก็จะมีความรักหรือมีคนชื่นชมเข้ามาอยู่ตลอดแต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วหรือมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวนะไปในที่ไกลๆก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ต่างประเทศก็ได้มันเหมือนว่ามันเป็นช่วงจังหวะของการเดินทางของการเรียนรู้บางท่านก็ในช่วงนี้มีความเข้าใจกันนะแต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมามีปัญหากันนะในด้านความรักคนลัคนามีนเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำหรือเราคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องบางครั้งคุณเป็นคนที่คิดเร็วพูดเร็วในช่วงนี้ให้ระมัดระวังคำพูดนะคะถ้าคุณสามารถคิดก่อนที่จะพูดนะกับคนรักเนี่ยคุณจะมีความรักที่เข้าใจกันแต่เนื่องจากบางครั้งเนี่ยคนรัก
ของคุณนะก็อาจจะคิดตามคุณไม่ทันคุณอาจจะคิดอะไรหรือพูดอะไรออกไปก็อาจจะทำร้ายจิตใจหรือทำให้ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตนะในเรื่องการงานการทำธุรกิจต้องระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะการที่เราพูดอะไรออกไปเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้ความหมายในเชิงลบแต่คนเข้าใจในด้านตรงข้ามกับที่เราคิดนะปัญหามันก็จะเกิดนะคะในช่วงนี้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักคุณจะผ่านมันไปได้แต่มันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดใจก่อนนะมีปัญหาเกิดขึ้นก่อนนะมีความอดทนนะคะแต่อย่างที่บอกคนลัคนามีนไม่ว่าเจออะไรคุณเอาชนะได้นะและชนะอย่างสวยงามด้วยนะบางครั้งการเริ่มต้นมันอาจจะมีปัญหาหรือคนที่เรามองเรามันเหมือนว่ามีสปอตไลท์ส่องมาที่ตัวคุณมีความโดดเด่นด้วยมีปัญหาก็คนก็จับตามองนะบางคนก็อยากให้คุณไปให้พ้นบริษัทหรือไปให้พ้นหน้าเขานะแต่คุณก็ยังเดินเฉิดฉายนะสวยเลิศเชิดหญิงนะนี่ก็เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้คนอื่นอาจจะอกแตกตายนะนี่คือคุณเป็นคนที่บางคนก็อาจจะใช้คำพูดว่าคุณเป็นคนที่ปั่นเก่งคือจะอยู่เฉยๆใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนั่นไม่ใช่ลัคนามีคุณจะต้องโดดเด่นนะคะแล้วก็สร้างทั้งความรู้สึกดีๆและสร้างปัญหาหรือความปั่นประสาทกวนประสาทให้คนอื่นได้นะเพราะคุณมีวาทศิลป์ที่ดีนะคำพูดหรือการแสดงออกของคุณมันบางทีมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกาลเทศะนะคุณเป็นคนที่สามารถผ่านได้ทุกสถานการณ์นะนี่คือข้อดีนะไม่ได้เป็นข้อติเลยนะคือเป็นคำชมนะเพราะว่าเชื่อมั่นคนลัคนามีนด้วยทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะเอาชนะได้อย่างสวยงามแล้วเชื่อมั่นนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำคุณจะเห็นความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะมันอาจจะไม่ได้เป็นความสำเร็จที่ทำให้คนอื่นพูดกันโจษจันนะไม่ได้เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่นแต่มันเป็นความสำเร็จสำหรับตัวคุณ คุณพอใจว่าความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นนะคะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณถ้าคุณพอใจว่าสิ่งที่คุณทำมันสำเร็จแล้วมันเป็นความสุขแล้วนะนั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วเชื่อมั่นว่าคุณทำได้คุณเป็นคนเก่งและมีความสามารถนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวจงมีความสุขปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตามีความพยายามมีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวังสมปรารถนา และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ